ครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆเข้ามาตะลุยครัวกันอีกสักวันนะครับวันนี้ผมจะมาทำเสนอเมนูเด็ดคือราดหน้าหมี่ลอยฟ้า lobster ครับอันนี้เป็น lobster เพิ่งจะสั่งเข้ามาเลยครับตะกี้นี้เขามาส่งสดๆเป็นๆเลยครับเดี๋ยวพาไปชมดูนะครับว่าตัวจะใหญ่ขนาดไหนหน้าตาจะเป็นไงดูเลยครับโอเคนี่เป็นเจ้าน้อง lobster นะครับคาราเบียนนะครับไซส์2 กิโลเพิ่งสั่งเข้ามานะครับดูหน้ากับตัวเป็นไงบ้างครับโอเคครับเดี๋ยวผมลุยทำ lobster เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนทำเสร็จหน้าตาจะเป็นไงพร้อมครับลุยครับโอเคครับวัตถุดิบมีดังนี้นะครับก็มีกุ้ง lobster คาริเบียนไซส์2 กิโลนะครับก็มีผัก vegetable ต่างๆนะครับแล้วก็มีกระเทียมมีน้ำตาลทรายมีเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวน้ำปลาไข่น้ำสต๊อกแป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับโอเคครับตะกี้เนี่ยผมลืมวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยครับคือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่เราจะเอาไปทำเส้นหมี่ลอยฟ้านะครับเดี๋ยวติดตามรับชมเลยครับว่าจะทำไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็ทำการแล่ lobster ได้เลยครับครับเดี๋ยวส่วนหัวนะครับเอาไปนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปซุยน้ำมันนะครับโอเคครับใช้เวลานึ่งประมาณ10 นาทีถึง15 นาทีนะครับแล้วแต่โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็แบ่งเลยครับโอเคครับก็เดี๋ยวคลุกแป้งกับกุ้งนะครับใช้เฉพาะไข่ขาวนะครับใส่แป้งทอดกรอบไปครับโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเตรียมลงไปทอดได้เลยดูครับ
ส้นนะครับแล้วก็มีต้มเลยครับเอาเส้นเราฝึกก่อนนะครับหลังจากลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเรียบร้อยนะครับหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เราก็วิธีการทำเราก็ทำอย่างนี้เลยครับจัดทรงมันหน่อยนะครับแล้วก็เตรียมไปทอดลงน้ำมันได้เลยครับเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเตรียมแต่งจานได้เลยครับผสมน้ำแป้งข้าวโพดครับเราให้น้ำไม่ต้องหนืดมากนะครับให้เป็นใสๆโอเคครับเดี๋ยวมาเตรียมน้ำราดเลยกันได้เลยนะครับใส่กระเทียมครับน้ำสต๊อกครับเกี๊ยวครับซีอิ๊วขาวครับน้ำปลานิดนึงครับน้ำตาลครับเลยครับแป้งข้าวโพดครับ
เป็นไงบ้างครับราดหน้าลอยฟ้ากุ้ง lobster ผลงานของผมครับน่าทานไหมครับโอเคครับก็พร้อมลุยแล้วครับหน้าตาน่ารับประทานเลยครับเดี๋ยวไม่รอช้าก็ตามเดิมเลยครับลุยครับขอชิมน้ำซอสก่อนนะครับกลมกล่อมผมขอเนื้อกุ้ง lobster เลยนะครับซอสไปเลยเนื้อขาวๆเด้งๆครับเนื้อดีมากจุยซี่ครับมีน้ำอร่อยมาลองเส้นกันเดี๋ยวขออนุญาตลองชิ้นนี้เลยนะครับเป็นชิ้นที่อยากลองมากๆดูครับเข้าฝ่ามือผมเลยโอเคครับลุยเลยครับขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเอามือเลยจับเอามือเลยครับโอ้อร่อยอ่ะบอกได้คำเดียวว่าสุดครับสุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำคลิปทำอาหารไปเรื่อยๆครับจนกว่าเพื่อนๆจะเบื่อโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดซับสไครต์สั่นกระดิ่งดิ้งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับดูครับจิ้มซอสราดหน้าเข้าปาก